เรื่องราวที่ทำให้คุณแม่ต้องเสียน้ำตา ผมเป็นอดีตก้นคุกนะครับติดคุกจากคดีฆ่ายาเสพติดนะครับแม่มาที่เรือนจำมันเหล็กแม่ผมก็บอกว่าแม่ช่วยอะไรไม่ได้นะลูกนะผมเห็นน้ำตาแม่ครั้งนั้นผมมันจุกในอกไม่เคยเจอน้ำตาแม่เลยในชีวิต กับความสามารถที่เปลี่ยนชีวิต ผมท้าให้น้องสาดลูกโป่งให้ผิวด้านนอกลูกโป่งแตก แล้วโชว์เฉพาะผิวด้านใน โอ้ย เชิญได้เลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมเป็นอดีตก้นคุกนะครับติดคุกจากคดีฆ่ายาเสพติดนะครับตอนนั้นโทษตัดสิน3 ปี8 เดือนนะครับสาเหตุที่ผมถูกจับนะครับเพราะว่าเราไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อเสพนะครับก็เลยต้องพันตัวเองมาเป็นคนขายตอนที่ว่าได้เข้าไปอยู่ในคุกนะครับผมก็หวาดกลัวนะครับเพราะว่าถึงจะถูกจับมาหลายๆครั้งแต่ก็ไม่เคยติดเพราะก้าวไปก็กลัวนะครับกลัวสังคมกลัวว่าเรามีโจทย์มีกลัวอะไรไม่ว่าเราจะอยู่ได้ไหมหรือว่าจะกินอยู่อะไรกันปันปือแต่อยู่ฐานไหนนะครับ หลังจากวันที่ผมผลตัวออกมาครับผมก็มีสิ่งหนึ่งครับที่ว่าผมได้เรียนรู้มาจากในคุกนะครับ ผมก็จะใช้สิ่งนี้นะครับที่ว่าจะโตโยชน์เพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวให้ได้ครับ สวัสดีคณะกรรมการทุกๆคนนะครับ ค่ะ ผมนายตัญญติโมคลัดชื่อเล่นชื่อเม็กนะครับ มาจากอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาปัจจุบันอายุ33 ปีครับ อ๋อโอ้โห นี่หลงไหลการสักจริง ๆ นะนี่นะ เต็มตัวเลย แม็กถามหน่อยได้ไหมครูขอย้อนกลับไปตรงเมื่อกี้ดู VTR อะไรที่ทำให้เราพลัดหลงเข้าไปในเรื่องของยาเสพติดได้ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราช่วงนั้นจ๊ะ ช่วงนั้นผมทำงานอยู่มูลนิธินะครับ อยู่กู้ภัยช่วยเหลือสังคมแล้วก็อยู่กับเพื่อนฟูงอะไรต่างๆ แล้วก็พากันไปนะครับเพื่อนชวนเพื่อนเล่าชวนเพื่อนพากันไปจนกลายเป็นคนติดยาพอติดยาแล้วเราไม่มีเงินที่จะไปสื่อเสพเราก็ต้องพันตัวเองมาเป็นผู้ค้ายครับ โอ้โห ค่ะ หนักขนาดไหนฮะ หนักขนาดแต่ว่าวันหนึงก็10-20 ได้ครับ หมายถึง 10-20 ครั้งเงี้ยเหรอคะ 20 เม็ด อ๋อเม็ด ครับ เลยเหรอ โอ้โห ครับ อาการมันเป็นไงอ่ะ หนักข เว นา ลา ดนั้นอ่ะ สมมุติเวลาติดมาก เอ ๆ อ แล้วไม่มีของอะตอนนั้นเป็นไง ไม่มีของก็จะทรมานครับต้องดิ้นรนเพื่อที่จะหาตังค์นะครับ มีโทรศัพท์มือถือก็เอาไปตั้งไปจำนำมั่งแต่ว่าผมไม่เคยไปชกชิงวิ่งเล่าอะไรใครนะครับ แต่คือว่ายืมมามั่งทำงานไปก็เอาไปจ่ายเขามั่งเขาก็ให้มา อืม จนมาเป็นผู้ขายเอง มันไม่พอเลยครับ มันไม่พอเนาะ ครับมันไม่พอ ที่บ้านรู้ไหมว่าเราติดกับเรื่องนี้อยู่ ไม่รู้เลยครับที่บ้านไม่รู้เลย ไม่เล่าให้ใครฟังเลย ไม่เคยหลายก็ให้ฟังเลยครับ โอ้แล้วพอตอนที่เราติดโดนจับอะนะ โดนจับอะที่บ้านรู้ตอนนั้นใช่ไหม ใช่ครับที่บ้านรู้ครั้งแรกเลยครับผม เป็น ก็ ไงบ้าง ให้เพื่อนโทรบอกเมย์แล้วเมย์มาที่เรื่องจำมันเหล็ก แล้วก็บอกเมย์ว่าให้ทำเรื่องประกันน้อยเพราะว่าผมยังหลับไม่ได้ที่ว่าต้องเข้าไปอยู่ในคุกนะครับ แล้วก็เมย์ก็บอกว่าก็เวลา2 วันโดยเอาที่ดินที่บ้านไปจำนองกับธนาคารแต่ว่าอีก2 วันเมย์มามันประเมินไม่ผ่านนะครับ ถึงเมย์ผมก็บอกว่าเมย์ช่วยอะไรไม่ได้นะลูกนะมันเงินมันไม่พอจริงๆ อืม ถึงผมเห็นน้ำตาเมย์ครั้งนั้นผมรู้สึกแบบมันพูดไม่ถูกเลยครับมันจุกในอกมันได้แค่มองหน้าเมย์กระจกป้านนะครับ แล้วก็คุยโทรศัพท์นานเรือนจำนะครับก็มันพูดไม่ออกเลย ไม่เคยเจอน้ำตาเมย์เลยในชีวิต ไม่เคยทำให้เมย์เสียใจถึงกันตรงขนาดนี้นะครับ อืม แม่เคยดุบ้างไหมเคยว่ามั้งไหมด่าเราบ้างไหมตอนที่รู้ว่าเราต้องเข้าไปอยู่ในคุกเนี้ยค่ะ ไม่มีเลยครับ เมย์แกไม่ค่อยพูดครับแต่คือเรารู้ได้เราสัมผัสกันครับ กี่ปีฮะ
3 ปี4 วันครับอยู่ในเรือนจำจังหวัดยะลาแม่ไม่เคยทิ้งผมเลยในระยะเวลา3 ปีแม่มาทุกเดือนละครั้งขับรถมากับพอไปกลับประมาณ300 กิโลครับจาก โอ้โห สงขลาไปยะลาทุกเดือนครับไม่เคยคาดเลย ในนั้นสอนอะไรเราบ้างอะคะ ในนั้นมันจะเป็นชีวิตของการเอาตัวรอดกันคือตัวใครตัวมันในการใช้ชีวิต เราก็เอาตัวรอดแต่ตัวผมคือผมเรียนรู้ในงานซักผมก็ซักเหล็กมาม่าปลากระป๋องสบู่ขนมเอาไว้กินไว้ใช้ครับ อืม โดยที่ว่าเป็นการดิ้นรนในแต่ละวัน แล้วเราเลิกยาได้ยังไงอะคะ เลือกยาก็ในคุกเลยครับ อืม ก็คือมันไม่มีของมันต้องเลิกใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับแล้วก็หลังจากเห็นน้ำตาแม่นั่นแหละก็คือตัดใจเลย ผมไม่เอาแล้วผมพอแล้ววงการนี้ผม อะไรคือความลำบากที่สุดตอนที่อยู่ในคุกฮะ การนอนครับพื้นที่นอนต่อคนประมาณนี้ครับ อื้อหือ แค่นั้นกระดิกไปก็เจอเพื่อนเลย ใช่ครับ แล้ว ใช่ น ค อ รั นเบียดกันอย่างนั้นเลยเงี้ย ใช่ครับเบียดหมดเลยครับถึงบางช่วงก็สลับฟันป่านอนสลับกันหัวกับเท้าสลับ โอ้โห บางช่วง โอ้ คือลำบากมากการอยู่การนอน ไม่ได้สบายเลยด้านใน อ๋อ ครับ ครับ แล้วพอออกมาจากคุกปุ๊บ เรามาเริ่มต้นใหม่เราเริ่มจากอะไรก่อนครับ ออกมาก็แม่ยังไปหลับผมนะครับวันแรกที่ออกมาไม่มีเพื่อนนะครับไปหลับมีแต่แม่กับพ่อไปหลับ แล้วก็มาที่บ้านนะครับขึ้นมาที่ตรงค้าแม่บอกว่าเรียนลูกที่ทำอะไรผมบอกว่าอยากจะลองเปิดร้านซักดูเป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าผมในตอนนั้นก็คือเพิ่งออกมาก็ยังไม่มีเงินทุนครับแม่ก็ว่าไม่พื้นเด็แม่ช่วยเองถึงแม่ผมได้เอาแว่นทองที่แกใส่อยู่เกือบ10 ปีนะครับแกเอาไปตั้งเป็นแว่นทองสลึงนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ว่าแม่ได้เหลือให้ผมอีกครั้งนึงนะครับ อืม โอ้โหเปิดร้านสักของตัวเองเป็นไงคะกิจการ เล็กๆก็ได้ดีนะครับได้อยู่ในระดับหนึงแต่ว่าผมเป็นคนยะลาถึงผมมาหากินที่หัดใหญ่ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงที่หัดใหญ่แต่ตัวมาจะมีเพื่อนจากยะลาขึ้นมาอุดหนุนในงานซักอะไรแบบนี้นะครับแต่มันก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จนะครับ ครับ แล้วก็ไปพันไปเป็นขายของขายข้าวหมูทอดขายข้าวผัดปูขายห้างหมูอบก็ไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ผมก็สู้มาเรื่อย แล้วแหวนทองที่คุณแม่เอาไปทำทุนให้อ่ะ ถึงทุกวันนี้แม่ก็ยังไม่เคยถามเรื่อง ไม่ทวงเลย ไม่ทวง ๆไม่ครับไม่ท่วงเลยครับแต่ก็เมย์ก็รับรู้คุยกันตลอดว่ามันไม่ประสบผลสำเร็จนะเมย์ก็บอกว่าสู้ๆแต่ลูกก็ไม่ปืนหรอก อืม ก็อยู่กันไปวันนี้มีหน่อยก็กินหน่อยตามภาษานี่นะครับ โอ้แล้วยังไงอ่ะพอมันทำไอ้นั่นมันก็ไม่ขึ้นไม่ได้อะไรอย่าง อ๋อ เงี้ย หลังจากที่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จก็เริ่มมาเห็นงานแกะสลักโลหะนี่นะครับผมเห็นใน YouTube ที่เขาแกะสลักพี่ปุ้มก็คิดว่าผมน่าจะทำได้นะงานแบบนี้ ผมอาจจะเอาความรู้จากงานซักจากรูปภาพรูปแบบมาประยุกต์ลงในลายบนโลหะได้ ผมก็เลยลองศึกษาลองเก็บเงินทุนจากงานซักนี่แหละครับเก็บวันละฮิตเพื่อที่จะไปซื้อเครื่องมือที่ละชิ้นเข้ามาแล้วก็ลองทำลองพิษลองทุกข์มาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ยึดถืองานแกะสลักโลหะแล้วก็งานซักอยู่กับณปัจจุบันนี้ อ๋อ ครับ เรียนเองเหรอคะสลัก ใช่ครับเรียนดีไม่ได้มีใครตัวครับผมเรียนรู้ด้วยตัวเอง ว้า เหรอ วแกะสลักบนอะไรก็ได้อย่างนี้แหละครับ ใช่ครับเบอร์เล่ก็ได้ครับที่เป็นโลหะ ดาบปืนมอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้อะทำได้หมด ใช่ครับได้หมดครับโอเคได้หมด โอ้ แล้ว เรี เป็ ย น น ไง รู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ อ๋อนั่นไงงาน นี่โอ้นี่โอ้โห นี่ไม่ธรรมดานะนี่นางานอ่ะ โอ้นี่คือรูป มันเป็นงานแบบลายส่วนใหญ่จะเป็นลายประเภทนี้ป่ะฮะเป็นลายไทย ใช่ครับ เกี่ยวไหมฮะ ใช่ผมทำได้ถูกไล่เลยครับอยู่ที่ว่าลูกกาจะบอก โอ้ยอย่างเท่อะ นี้แต่ต่างชาติมูลค่าน่า แล้ว จะ ถ้าสมมุติอย่างเงี้ยราคา อันนี้เป็นเทคนิคงานฟังท่องแดงนะครับงานฟังท่องแดงนี่ใช้เวลาเล่มนี้ผมทำ27 วัน1เล่มไอ้นี่ขายไปตอนนั้น18,000 โอ้ โอ้ ย โหเป็นชิ้นที่ภูมิใจที่สุดเลยไหมคะชิ้นนี้ ชิ้นที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตมีเต็มหมอไม้ทันเลวัดครับอันคือภูมิใจที่สุดเลยในชีวิต เป็นลายอะไรให้ท่านเลวัน เป็นรูปเสือครับ อ๋อ ดุมันเสือ โอ้โหนี่ไง อะไรวะ ผมก็เลยทำรูปเสือให้แก อ๋อโอ้โห เฮ้ยเจ๋งอะ อย่างเท่เรียกว่าแสดงว่าวันนี้เรามาเจอทางของเราเลยเนาะ ใช่ครับ มีเพจมีอะไรไหมเผื่อคนสนใจเขาอยากให้ส่งไปแกะสลักอ่ะ เพจผมพิมพ์ใน Facebook เลยนะครับบ้านเด็กไทยฮัดย้ายครับขึ้นเลยครับบ้านเด็กไทยฮัดย้าย โอเค ครับ อ่ะ แล้ววันนี้ที่มาความฝันที่อยากได้คืออะไรครับ ผมอยากมาขอทองนะครับเพื่อที่จะเอา
เอาคืนในแม่ คืนแม่ บ้าง อ๋อ ชีวิตผมไม่เคยอายอะไรแม่เลย เอ้าแกไม่อยากได้หรอก วันนี้มากับใครครับ มากับแม่แล้วก็พ่อกับ ไอ้ แม่ดูอยู่ ครับ แล้วบอกแม่มาก่อนไหมเนี่ยแม่รู้ไหมคะว่าจะมาขอทอง ไม่รู้ครับไม่รู้ นี่รู้พร้อมกันกับพวกเราเลยนะนี่ ใช่ นะครับ ใช่ครับไม่ได้บอกเลย โอ้ดีจังดีจังงั้นวันนี้โชว์ฝีมือให้พวกเราดูนะคะ ได้ครับ พร้อมไหมคะ ครับผม เชิญค่ะ สวัสดีครับแม็ก ครับสวัสดีครับพี่ชุบ ขอบคุณมาก ๆ ที่มารายการนะครับ ยินดีครับยินดีค ข รับ อบคุณมากครับ ยินดี ท่านผู้การ มาก ค ครั รับ บ เรื่องราวชีวิตเขาน่าสนใจมาก แล้วก็ดีใจที่เขาค้นพบเส้นทางใหม่ และเป็นเส้นทางที่ตั้งใจจะทำให้แม่ภูมิใจในเรา ใช่ครับ ถูกไหม ทำตื่นเตียที่ทั้งชีวิตเลยครับ น้ำตาแม่เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนด้วยครับเปลี่ยนโดยจริงๆเลย และนอกจากเรื่องราวชีวิตนะครับเขามีทักษะฝีมือที่น่าสนใจด้วย โจทย์แรกเนี่ยท้าทายเกี่ยวกับเรื่องของการสักก่อน ทีมงานครับ อุปกรณ์มาครับ ลองเดาว่าเราจะท้าอะไรแม็ก สักเหรอ คุณง้อดูใบหน้าคุณง้อน่าสงสัยมาก มันแค่นี้เหรอคะ มันมีอะไรอีกไหมคะ คือค่อยๆ มาทีละอย่างครับ อันนี้ แต่ลองคาดเดาว่าเรา ต้องไป ท้าอะไร สักอยู่บน สลักหรือ อะไรอันนั้นนี่ดู อุ้ยแปลกสิ เดี๋ยวขุนรอตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ครับขุนโชว์นิดนึง นี่คืออุปกรณ์ในการสักครับ ลูกโป่งใบนี้ครับ มันมี 2 ชั้นครับ อ๋อ ม เวลาที่เราสักนะครับ โอ้ เราต้องมีสมาธิและความแม่นยำผมท้าให้น้องสักลูกโป่งให้ผิวด้านนอกลูกโป่งแตก แล้วโชว์เฉพาะผิวด้านในครับ โอ้โห อ่า มีลูกโป่งซ้อนอยู่ 2 ชั้น ต้องแม่นยำและน้ำหนักพอดีจริง ๆ ครับ ให้แตกด้านนอก ด้านในไม่แตก ใครเป็นคนช่างคิด มันยากขนาดไหน ผมเชิญพี่หอยครับ มิน่า ถึงต้องมีรองรับน้ำไว้เลย อืมข้างในหมายถึงว่า ลูกโป่งมี 2 ชั้นครับพี่ ครับ ต้องการให้ลูกโป่งชั้นนอก อืม แตก แต่ว่าชั้นในยังอยู่ ผมอยากรู้ว่าข้างในลูกโป่งสีอะไรครับ ครับ จิ้มทีเดียวเลยใช่ไหมคะ จิ้มทีเดียวครับจอยพร้อมนะครับ ครับ เชิญเลยครับ พี่ครับ อีกครับ ขอบคุณครับ คนละด้าน ขอบคุณครับ อีกฝั่งอีกฝั่ง แม่ ครับ แม่ ไม่น่าล่ะ นึกว่าเรามือนิ่งขนาดที่เจาะไปแล้ว เสียเวลาด้วย ได้มุกหนึ่งได้ ไอ้มุกหนึ่ง ได้โอเค ชอบไหม โอเคโอเค ถ้าคุณชอบอะผม นี่ โอเค ชอบโอเคโอเค ทุกคนชอบผมก็โอเค ได้ผม ดีครับดีครับ อ่า พี่ ฮะ โปรดิวเซอร์ขำใหญ่ คุณชอบเหรอ่ะ งงว่าทำไมไม่แตก ทำไมไม่แตกงงอะเด้งงอะเด้มือนิ่งไง มือนิ่งไง พร้อมนะพี่ เชิญครับ โอ้โหตัวถึงมาถึงนี่ ถึงนี่เลย นี่ถึง พี่หอยครับ พี่เห็นสังเกตไหมครับว่ามันมีลูกโป่ง2 ใบนะครับ มีสีแดงกับสีขาว ครับ แต่ว่าน้ำหนักมือพี่อ่ะมันโดนทั้ง 2 ลูกครับ อุ้ยเหรอ อุ้ยนี่เข็มเล็กมากเลยนะฮะ เข็มเล็กมาก ชัดเจนว่าโจทย์นี้ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่าย ขอบ สิ คุณ ฮะ พี่หอยครับ ขอบคุณ ทีมงาน นะ ครับรบกวนด้วยครับ โทษถึงนะครับ ตัวถึงนะ เตรียมมาถึงนี่เลย รบกวนครับทีมงานครับมาครับ โอ้โหยังไม่ทันถึง โอ้ เลย พี่ยังไม่ทันได้ลงแรงเลย ยังไม่รู้สึกเลย บุ๊บเลยอ่ะ แตกเลย ท่านผู้การครับโจทย์นี้ไม่ง่ายครับ เรามีลูกโป่ง3 ชุดนะครับ เราขอท้าแม็กนะครับ ให้ทำภารกิจนี้จิ้มไปแล้วเห็นลูกโป่งสีขาว 2 ใน 3 ถือว่าผ่าน โอ้ย พลาดได้แค่ลูกเดียวครับ 2 ใน 3 คือผ่านครับแม็กครับ เริ่มจากจุดนี้ครับ แม็กรอสัญญาณพี่ซุปนะครับ ลูกแรกถ้าแม็กพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดอ่ะ โอ้ท่านผู้การครับเขาไม่ได้สักแค่ทีเดียวนะครับ แม็กสักมากกว่า1 ครั้งใช่ไหม ครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ได้สักทีเดียวครับผมเห็นเขาไม่ได้สักทีเดียวครับแม็กครับลูกแรกผ่านครับลูกต่อไปลูกที่ 2 ครับ ครับ แม็กรอสัญญาณพี่ซุปนะครับโอ้มือเบามากครับ ลูกที่ 2 ถ้าแม็กพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ เอาใหญ่ โอ้ยผ่านครับ โอ้ ท่านผู้การครับ
นี่คือผ่านแล้วนะครับ ค่ะ นี่คือผ่านแล้วนะครับ ลูกต่อไปขอแถม แต่ก็ไม่เป็นไรครับเชิญครับ อุยแล้วเขาไม่ได้เจาะข้างบนเลยนะเขากลางเลย ตรงกลางเลยอ่ะ ตึงสุดเลยฮะ ลูกที่ 3 ลูกแถมนะครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ ผ่านทั้ง 3 ลูกครับ โอ้โห มือเบามาก โจทย์แรกสำหรับแม็กซ์นะครับ ผ่านทั้ง 3 ลูกครับพี่ปุณครับรบกวนครับ ยอด ไม่น่าเชื่อนะ นี่ก็คือแบบไม่น่าเชื่อ แล้วเขาไม่ได้แบบจิ้มทีเดียวนะก็ติ๊กติ๊กติ๊ก เออเขาจริงจริงจริงๆเลยอ่ะ มันเหมือนตอนสักจริง ต้องมีสมาธิด้วยป่ะครับใช่ไหมครับสมาธิต้องแบบ แสดงว่าผมไม่มีสมาธิเลย ท่านคณะกรรมการครับภารกิจสุดท้ายครับ โจทย์เนี่ยครับเป็นโจทย์ที่เราตั้งชื่อว่าชุบชีวิต หรือจะเรียกว่าเกิดใหม่ก็ได้ทีมงานครับขอชมภาพครับท่านกรรมการครับเรามีขวานอยู่ 2 เล่มครับ มีสนิมเกาะแล้วก็สุดโทรมมาก ผ่านการใช้งานมีรอยบิดครับเล่มหนึ่งเนี่ยเราส่งให้แม็กซ์เพื่อทำภารกิจล่วงหน้า อีกเล่มหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับทีมงานครับมาครับนี่ครับ โอ้โห มันสนิมเกาะเยอะมาก โอ้โห นี่ครับมีรอยบิดมันหนี เป็น เกาะ ข เย วาน อะมาก โบราณ เราให้โจทย์นี้กับแม็กโดยตั้งชื่อโจทย์ว่าชุบชีวิตครับ ขอให้แม็กชุบชีวิตขวานนี้ขึ้นมาใหม่ครับ ครับ ทีมงานครับขอชมภาพครับ โอ้อาการเบื้องต้นคือขึ้นสนิมนะ ไม่มีคมเลย นี่แม็กทำอะไรครับ เอาด้ามเก่า อ๋อเอาด้ามออก โอ้โห เละ นี่คือเราเจียวสนิมออกก่อนเรียกว่าเปิดเลยนะครับ เปิดผิว เปิดผิว เฮ้ย ดูดีนะ เหมือนเขาร่างอะไรบางอย่างนะครับทำทั้งกลางวันกลางคืนครับ โอ้แต่พอเอาสนิมออกแล้วส โอ้ วยนะ สวยงามฮะ อ๋อสตังค์แม่เอาไปซื้ออะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ สตังค์แม่เอามาซื้ออุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนะครับ นี่คือใช้กล้องช่วยขยายด้วยนะ ใช่ครับ เพราะมันละเอียดมาก ใส่กล้อง นี่เราทำอะไรอะครับ ฟังทองแดงครับ ฝังทองแดงในขวานด้วย ใช่ครับฟังทองแดง ท่านผู้การครับ เราให้เห็นกระบวนการคร่าวๆว่าน้องทำแบบนี้ครับแม็กครับใช้เวลาทำต่อเนื่องกี่วันครับ เต็มทีเลย7 วันครับตั้ง โอ้โห เช้าจนถึงค่ำ7 วัน 7 วัน 7 คืน เช้าถึงค่ำเลยนะครับ ใช่ครับ งานที่เราสร้างสรรค์ชิ้นเนี้ครับเราตั้งชื่อเขาว่า ธรรมชาติแห่งชีวิตครับ ธรรมชาติแห่งชีวิตครับ และผลงานที่แม็กตั้งใจสร้างสรรค์ 7 วัน 7 คืนก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ ทีมงานครับ ขอชมผลงานของแม็กซ์ครับ ว้าว ธรรมชาติแห่งชีวิตครับ โอ้โห สวยมาก แม็กครับ มากับพี่ซุปครับ เหมือนแม็กเปลี่ยนด้ามขวานด้วย ใช่ครับ ถูกไหม เปลี่ยนตามกันเลยครับ ท่านผู้การดูครับ เทียบกัน มันเคยเป็นขวานฝาแฝดที่มีร่องรอยการใช้งานและสนิมเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ครับมันเปลี่ยนไปแล้วครับ นี่คือการชุบชีวิตครับ นี่คือการเกิดใหม่ และนี่คือธรรมชาติของชีวิต ตอนที่เราออกแบบโจทย์นี้ครับท่านคณะกรรมการครับ เราเห็นโจทย์นี้ปุ๊บเนี่ยเรานึกถึงชีวิตของแม็กซ์ครั้งหนึ่งชีวิตเขาเหมือนมีสนิมเกาะ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถเป็นแม็กซ์แบบวันนี้ได้ แต่ด้วยน้ำตาของแม่ครับ สนิมที่เคยเกาะตัวเขาหายหมดแล้ว และจากประสบการณ์ทักษะฝีมือที่เขามีครับเขาแกะสลักลวดลายในชีวิตเขาจนทำให้เขางดงามแบบวันนี้ได้ ขวานด้ามนี้ครับสะท้อนความเป็นแม็กมาก ธรรมชาติของชีวิตคืออะไรครับแม็ก ที่ผมหยิบยกเอา
นกเงือกมานะครับนกเงือกคือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ในพื้นป่าไม้ที่ไหนมีป่าไม้สมบูรณ์ที่นั้นมีนกเงือกก็เหมือนกับคนเรานะครับที่ในสังคมรอบข้างดีๆคนเราก็เลือกที่จะหมักไปอยู่ในที่จุดๆนั้นนกมีความอิสระที่จะโบยบินไปไหนก็ได้ก็เหมือนคนเรานะครับบางครั้งอาจจะต้องการอิสระการพูดการคิดหรือการกระทำแต่อาจจะผิดพลาดอย่างเช่นผมก็ปรับตัวที่จะเปลี่ยนมันได้มันก็คือธรรมชาติครับ ไม่ใช่แค่ในส่วนของสันนะครับ ด้ามก็เป็นฝีมือแม็กด้วย นี่คือไม้อะไรครับ ไม้มะเขือครับ ไม้มะเกลือนะครับ ไม้มะเกลือท่านกรรมการครับ ขวานเล่มนี้ครับ ถ้าขายกันคง100-200 นะ ใช่ครับใช่ค แล้ รั วถ้าเป็นเล่มนี้ครับแม็กประเมินราคาถ้ามีคนจ้างทำอะไรแบบเนี้ย ถ้าไซส์ขนาดนี้โดยระยะเวลาอาจจะประมาณ15,000นะครับหรือไซส์ประมาณนี้ จาก100-200 เป็น15,000 ใช่ ครับ มากก นี่ ว่านั้น คือการชุบชีวิตให้ขวานที่ไร้ค่ากลับมามีราคาขนาดนี้ได้ จากผู้ชายคนนี้ครับ ผมว่าเขาคือศิลปินครับ ศิลปินที่ชื่อว่าแม็กครับ ศิลปิน ท่านผู้การครับบางครั้งคนเราก้าวพลาดในชีวิตได้ บางครั้งก็เกิดสนิมขึ้นกับชีวิตของเรานะครับ ผู้ชายคนนี้ครับเขาได้รับความรู้สึกบางอย่างจากการเห็นน้ำตาของแม่ แล้วเขาคิดอยากจะเปลี่ยนตัวเอง แล้ววันนี้เขาเปลี่ยนได้แล้วท่านผู้การได้รู้จักกับแม็กทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ ครูดีใจมาก ๆ ที่แม็กจำตัวเองได้ เหมือนขวานเล่มเมื่อกี้แหละขวานเล่มเมื่อกี้คือตัวแทนของชีวิตแม็กจริงๆเนาะคนเรามันผิดพลาดกันได้ แต่สำหรับครูนะ คนเท่อะมันไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มอ่ะแต่มันคือคนที่ล้ม แล้วเรียนรู้ทุกครั้งจากการล้มนั้น แล้วลุกเดินไปต่อยังไงแม็กเลือกจะดีไซน์เจรไนชีวิตแม็กเองเพราะแม็กมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าแม็กกำลังจะเดินไปเพื่อใครเป้าหมายนั่นก็คือแม่ ดูครับ แล้วความรักของแม่แม็กอะครูว่ามันเหมือน GPS อะคนมันหลงทางอะแต่ความรักอะจะเป็นตัวที่ทำให้คนคนนั้นอะหาทางกลับบ้านเจอนั้นวันนี้ครูขอบคุณมากๆที่แม็กมาเป็นต้นแบบให้พวกเราเพราะแม็กคือเนื้อแท้ของคำว่าคนดี แล้วก็มีความสามารถขอบคุณมากที่มาวันนี้ค่ะเป็นแรงบันดาลใจมากๆเลยค่ะแม็กขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากสำหรับแรงบันดาลใจดีๆสำหรับวันนี้ที่สุดยอดจริงๆ พวกเรา3 คนให้ผ่านครับ แม็กครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตของแม็กที่ผ่านมา เรื่องราวที่แม็กอาจจะเคยก้าวพลาด เคยล้ม แต่วันนี้แม็กลุกขึ้นมาแล้วด้วยความรักของแม่ ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในแม็กมากนะครับและท่านดีใจมากที่แม็กอยากตอบแทนพระคุณแม่ ท่านทราบแล้วว่าแม็กอยากได้ทองคืนกลับให้แม่ ทางผู้ใหญ่ King Power ยินดีมากครับขอมอบทองให้กับแม็กเพื่อนำไปมอบให้แม่ครับวันนั้นเป็นทอง50 สตางค์ครับวันนี้ทาง King Power เตรียมให้แม็กมอบคืนกลับให้แม่น้ำหนักเพิ่มขึ้น2 เท่าครับจาก50 สตางค์ตอนนี้ก็เป็น1 บาทมูลค่าทองกำลังขึ้นเลยครับ โอ้โห 4,800 บาทวันนั้นขายได้เท่าไหร่นะ50 สตางค์ 11,000ครับ 11,000 นะครับ50 สตางค์ 11,000 นะครับ1 บาทตอนนี้ครับ 4,800 บาท มอบให้แม็กจาก King Power ครับแม็กครับความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเราตอนนี้ครับถ้าสื่อสารได้พี่ซุปมั่นใจว่าแม็กอยากพูดกับแม่ ถ้าแม่อยู่ที่กล้องตัวนี้แม็กมีอะไรอยากพูดกับแม่พูดกับแม่ได้เลยครับ แม่วันนี้ลูกมาทำตามความฝันในส่วนหนึ่งได้แล้วนะทางรายการก็มอบของสิ่งนี้ให้โดยความที่ว่าลูกก็ไม่เคยได้ตอบแทนอะไรแม่เลยนะของสิ่งนี้ลูกก็ให้แม่นะให้เป็นของขวัญนะ Lúc rất đau sẽ không để lên ôm là chuyện đó không? แม็กเคยบอกเราว่าไม่เคยเห็นน้ำตาแม่ วันนี้เห็นอีกครั้งแต่ว่าเป็นน้ำตาที่แตกต่างนะแม็กผมก็ใจถูกใช่ไหมแม่นี่คือน้ำตาแห่งความภูมิใจนะแม่ครับลูกเขาอยากมอบสร้อยเส้นนี้ให้แม่ครับ
ได้แม่ดีใจมากเลย แม็กอยากบอกอะไรกับแม่ บอกกับแม่ตรงนี้ได้เลยครับ เชิญได้เลยแม็ก นับตั้งแต่วันนี้นะลูกสัญญานะลูกจะไม่ยุ่งกับทิ้งกองเหล่านี้อีกแล้วนะลูกจะพยายามทำงานหาเงินไว้ช่วยเหลือครอบครัวนะได้ปลดหนี้ปลดสินให้แม่นะ ลูกก็ให้ลูกกิจการเจริญก้าวหน้านะลูกนะ คิดถึงใดให้ลูกสมความปรารถนาแม่พูดไม่ค่อยออกมันตื่นทันใจคุณให้ลูกสตินะลูกนะ ท่านผู้การครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่าไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยครับคือพลังความรักที่แม่มีให้กับลูกและความรักที่ลูกมีต่อแม่นะครับแม็กอยู่ที่หาดใหญ่ครับถ้าใครอยากได้ผลงานของเขานะครับท่านสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างหน้านี้ตรงนี้คือกำลังใจนะครับที่เราสามารถส่งต่อให้ผู้ชายคนนี้ได้เขาตั้งใจครับอยากสร้างผลงานแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกผ่านงานของเขานะครับร้านเราชื่อร้านอะไรนะ บ้านเด็กไทยฮัทใหญ่ครับพิมพ์เลยใน Facebook บ้านเด็กไทยหาดใหญ่นะครับนี่คืออีกหนึ่งอัจฉริยะเกินร้อยที่เราภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ขอบคุณแม่มากนะครับที่มารายการในวันนี้ครับเรื่องราวในชีวิตของแม็กเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากสำหรับพวกเราทุกคนและขอบคุณในความรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่ด้วยนะครับขอบคุณแม่มากครับขอบคุณมากนะครับแม็กครับอัจฉริยะเกินร้อยช่างสักและช่างสลักของเรานะครับแม็กครับแม็กครับแม่ก็เป็นนะ กลับก่อนค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมีฟุตเทจเยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการ เราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok ซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิเชียลของเราจะมีคลิป ค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิเชียลครับ ขยายเวลาอัจฉริยะ ขยายเวลาความฝัน ขยายเวลาความประทับใจ สร้อยชิ้นนี้บังเขาให้น้องแทนสร้อยที่บังเคยขาย ซุปเปอร์เทนซุปเปอร์100 เวลาใหม่ 16:45 น. เริ่มเมษายน ทางช่อง WorkPoint